วิธีวางระบบห้องครัวอาหารตะวันตกก็วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำนะครับเกี่ยวกับการวางระบบห้องครัวเบื้องต้นเป็นในโซนของครัวอาหารตะวันตกนะครับหรือว่าจะเป็นที่คนส่วนใหญ่เรียกกันก็อาจจะเป็นครัวฝรั่งนะครับหรือว่าครัวยุโรปนะครับให้ดูว่าเบื้องต้นเนี่ยในการวางระบบของครัวอาหารฝรั่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับก็จะเป็นโซนของอาหารฝรั่งคราวที่เราก็มาลงรายละเอียดปลีกย่อยกันนะครับว่าก็จะมีส่วนไหนบ้างนะครับที่จะเป็นอุปกรณ์จำเป็นสำหรับครัวตะวันตกหรือว่าครัวฝรั่งนะครับณที่นี้ผมขอเรียกเป็นครัวฝรั่งแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวเตาสำหรับย่างนะครับเป็นตัวเตาชาโคนะครับลักษณะก็จะเป็นไว้สำหรับการย่างอาหารที่มันออกแนวปิ้งย่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อต่างๆหรือว่าจะเป็นตัวบาร์บีคิวต่างๆก็ได้นะครับผักก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการแล้วก็ความเหมาะสมในเมนูที่เราจะทำออกในแต่ละวันแต่ละฟังก์ชันงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเตาชาโคระบบแก๊สนะครับเป็นแบบหินลาวานะครับก็คือจะใช้ระบบแก๊สในการจุดแล้วก็มีหินลาวาเนี่ยเป็นตัวนำความร้อนหินลาวาก็จะช่วยทำให้เกิดความร้อนที่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เวลานำชิ้นเนื้อหรือว่านำวัตถุดิบต่างๆไปย่างเนี่ยก็จะออกมาสวยงามนะครับดูน่าทานนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวเตาเบอร์เนอร์นะครับของอาหารยุโรปของอาหารตะวันตกนะครับก็คือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นแบนราบนะครับตัวหัวเตาเนื่องด้วยหม้อซอสต่างๆหรือว่าหม้อซุปต่างๆหม้อสตูต่างๆของอาหารฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเรียบๆนะครับการทำงานเพื่อความคล่องตัวเนี่ยถ้าตัวฝาครอบเตาเนี่ยเรียบเนี่ยก็สามารถเลื่อนย้ายไปได้สะดวกนะครับบางที่ก็จะเป็น4 burner หรือ4หัวเตาบางที่เป็นขนาดใหญ่ต้องรองรับลูกค้าเยอะหรือออเดอร์เยอะก็อาจจะเป็น6หัวเตาได้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบแก๊สทั่วไปสมัยใหม่ขึ้นมาก็มีอีกหลายระบบนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นแบบเบสิกมาตรฐานทั่วไปก่อนละกันนะครับเตา4 burner หลักเนี่ยก็คือเป็นเตาหลักที่ใช้ทำอาหารฝรั่งจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าทำได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารของทอดของย่างของปิ้งต่างๆนะครับก็ใช้4 burner เป็นหลักต่อมาก็จะเป็นตัวกิลเดอร์นะครับตัวเตาสำหรับทอดนะครับหรือเป็นอาหารใช้น้ำมันน้อยเป็นเตาพวกแผ่นไฟต่างๆนะครับเช่นการย่างไข่ดาวย่างขนมปังย่างเบอร์เกอร์ก็ได้นะครับหรือว่าพวกอาหารที่เป็นลักษณะชิ้นๆหรือว่าทำงานออกฟังก์ชันต่างๆสเต็กต่างๆก็จะใช้เตานี้ซึ่งทำได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายนะครับในการทำตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตาซาลาเมนเดอร์นะครับตัวเตาซาลาเมนเดอร์เนี่ยก็ใช้สำหรับในการใช้ความร้อนนะครับจากด้านบนทำให้ผิวหน้าเนี่ยของอาหารเนี่ยไม่สุกนะครับได้ตามความต้องการถ้าเราต้องการให้แบบว่าสีออกทองๆนิดหน่อยขึ้นสีเช่นพวกของอบชีสต่างๆผักขมอบชีสหรือว่าเป็นพวกลาซานญ่าต่างๆนะครับเราก็ใช้วิธีการซาลาเมนเดอร์ก็ได้นะครับในการทำให้หน้าของอาหารเนี่ยสวยงามแต่บางครั้งเนี่ยในการอยากจะใช้มาทำเป็นพวกเคบับพวกของปิ้งย่างต่างๆแบบเสียบไม้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยการระดับความร้อนเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับจากตัวซาลาเมนเดอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้สูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วถึงและไม่ร้อนมากนะครับผิวหน้าของอาหารเนี่ยก็จะค่อยๆบราวน์ค่อยๆสวยไปเรื่อยๆแต่ถ้าบางที่เนี่ยต้องการความร้อนมากๆแบบต้องจ่อเลยอย่างเงี้ยก็สามารถเลื่อนลงมาได้นะครับสำหรับตัวซาลาเมนเดอร์ก็ค่อนข้างมีประโยชน์กับในมุมของอาหารฝรั่งค่อนข้างมากนะครับสามารถใช้ทำอาหารก็ได้ใช้อุ่นอาหารก็ได้นะครับลักษณะอุปกรณ์เนี่ยถ้าในการทำอาหารฝรั่งเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ดีก็จะช่วยให้งานเนี่ยค่อนข้างไปได้ด้วยเร็วนะครับตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Deep Fry Stove นะครับตัวเป็นเตาทอดนะครับเตาทอดแบบทอดน้ำมันเยอะภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัว Deep Fry นะครับลักษณะการทอดแบบน้ำมันเยอะนะครับตัวนี้ก็จะใช้ประโยชน์มากแล้วก็ใช้บ่อยในอาหารฝรั่งไม่ว่าจะเป็นการทอดผักทอดมันฝรั่งต่างๆนะครับทอดเฟรนช์ฟรายหรือว่าเป็นพวกอาหารทอดทุกชนิดนะครับข้อดีก็คือลักษณะการทอดแบบนี้เนี่ยตัวอาหารเนี่ยจะออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็สุกทั่วถึงปริมาณเนี่ยสามารถตั้งเวลาได้ตั้งอุณหภูมิได้ตามความเหมาะสมเสร็จแล้วเราก็ตั้งเวลาจับเวลาในการทอดได้นะครับพักได้สมมติว่าไฟ
รนช์ฟรายเนี่ยทอด1ครั้งเนี่ยจะไม่สวยต้องทอด2ครั้งก็สามารถกำหนดเวลาได้ทอดครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาเกาะไว้กับที่พักของมันนะครับแล้วเราก็ทอดอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับมีตัวช่วยคนของทอดสำหรับในนี้ให้สุกทั่วถึงนะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นกับอาหารฝรั่งอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นตัวเตาคอมบีโอเว่นนะครับลักษณะก็คือจะเป็นสามารถใช้ได้ทั้ง2ระบบนะครับเป็นระบบแบบว่าในการอบก็ได้นะครับอบหรือว่าจะทำการนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าทั้งอบทั้งนึ่งไปด้วยกันก็ได้นะครับก็ค่อนข้างเป็นเตาสารพัดประโยชน์อเนกประสงค์แล้วก็มีความจำเป็นมากนะครับสำหรับตัวอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารไทยด้วยนะครับอาหารเอเชียนทุกชนิดเลยเตานี้สามารถใช้ไปได้หมดนะครับบางทีก็สามารถนำมาใช้ในการหุงข้าวก็ได้ในการนึ่งก็ได้นะครับอาหารพวกการนึ่งต่างๆหรือว่าบางครั้งอาหารจีนจะมาใช้เตานี้ก็ได้นะครับเป็นการนึ่งเช่นปลานึ่งซีอิ๊วของนึ่งของเจี๋ยนต่างๆนะครับสามารถมาใช้เตานี้ได้ส่วนอาหารฝรั่งเนี่ยก็ใช้ได้หลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นการอบพวกที่มีหน้ากระแตงต่างๆไม่ว่าจะเป็นลาซานญ่าพวกอาหารที่ต้องใช้ในการอบหมูการสตรีมปลาต่างๆนะครับก็ใช้กับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยครับค่อนข้างดีแล้วก็สะดวกมากนะครับตัวเตาเนี่ยจะต่อระบบน้ำเข้าไปด้วยนะครับต้องมีระบบน้ำในการช่วยสตรีมด้วยนะครับต่อมาก็ถ้าเป็นครัวสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีตัวเกี่ยวกับพวกเครื่องซูวีนะครับเข้ามาช่วยก็คือเป็นการทำอาหารภายใต้สุญญากาศนะครับก็เป็นการทำโดยการใช้ความร้อนที่สม่ำเสมออุณหภูมิต่ำนะครับค่อยๆทำให้อาหารสุกไปแบบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับใช้ความร้อนค่อยๆโดยใช้อุณหภูมิที่ต่ำนะครับแล้วก็อยู่ในสุญญากาศนะครับตามรูปภาพเนี่ยส่วนชิ้นอาหารหรือวัตถุดิบก็แล้วแต่เมนูที่เราต้องการสามารถทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับก็สามารถทำอาหารให้ออกมาที่ช่วยทุ่นแรงในการทำอาหารได้มากเช่นเราซูวีไว้ระดับหนึ่งแล้วเราก็นำมาเซียหรือนำมาย่างต่อก็สามารถจัดเสิร์ฟลูกค้าสามารถทำได้ในปริมาณที่วัตถุดิบออกมาคุณภาพเท่ากันหมดนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็สมัยใหม่นะครับกับยุคนี้แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับการวางระบบครัวตะวันตกนะครับสำหรับอาหารฝรั่งหรืออาหารยุโรปก็ได้นะครับให้เพื่อนๆสามารถพอรู้จักกันได้เบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวางระบบนะครับสำหรับครัวอาหารตะวันตกนะครับหรือว่าครัวฝรั่งก็ได้เรียกครัวยุโรปก็ได้แล้วแต่ที่เราถนัดนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับผมก็จะนำพาความรู้ต่างๆที่มีแล้วก็ศึกษามาตลอดมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆหรือว่ามาแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ